สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรือนไมค์ของ D-Max เก่าไปแล้วนะครับหลังจากที่ผมใช้งานมาสักประมาณปีกว่าๆนะตอนนี้เริ่มมีอาการกลับมาอีกแล้วนะครับอาการเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นแสงสีฟ้าไหมครับนี่นะครับมันเริ่มจะกลับมามีอาการไฟเรืองอีกแล้วนะครับก็คือไฟติดค้างนะครับเวลาเราดับเครื่องแล้วก็ถอดกุญแจออกแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เสียบกุญแจเลยนะนี่กุญแจอยู่นี่ครับหลังจากที่ผมแก้ปัญหาแล้วใช้มาได้สักประมาณปีกว่าๆนะครับประมาณปีกว่าๆนะครับตอนนี้เริ่มมีอาการอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าอาการแบบนี้นะครับมันเป็นอาการเริ่มแรกที่มันเริ่มจะส่งสัญญาณว่าเรือนไมค์กำลังมีปัญหาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรือนไมค์ผมมันยังทำงานได้อยู่นะเข็มยังกวาดยังใช้งานได้อยู่เดี๋ยวผมลองเสียบกุญแจบิดให้ดูตอนนี้เข็มยังทำงานปกตินะครับแต่ว่าปิดกุญแจแล้วไฟเรืองนะครับนี่นะครับเข็มกวาดอยู่นะครับใช้งานได้อยู่นะครับถอดกุญแจนะครับไฟติดค้างแบบนี้นะครับอย่างที่เคยบอกว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นนะครับถ้าไม่แก้ปัญหาเดี๋ยวก็จะเจออาการเข็มค้างนะครับอย่างที่หลายๆคันเคยเจอกันนะครับผมคราวนี้ผมก็เลยลองปรึกษากับช่างที่เขาซ่อมเรือนใหม่โดยเฉพาะนะครับช่างเขาก็บอกว่าให้ลองล้างแผงวงจรใหม่นะครับแต่ว่ารอบนี้ให้ลองขูดแผ่นปริ้นหรือว่าขูดแผงวงจรด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาพวกคราบออกไซด์คราบขี้เกลืออะไรต่างๆนะครับที่เวลาเราฉีดล้างเนี่ยมันอาจจะออกไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆนะครับรอบนี้ผมไม่กล้าทำเองนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะถอดเรือนใหม่ไปให้ช่างผู้ชำนาญการเขาลองแก้ไขดูดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับผม